สวัสดีทุกท่านกับวันนี้กับพบกับคลิปนาหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นขวดยาขวดบรรจุภัณฑ์พลาสติกครับยังสภาพค่อนข้างดีอยู่จะนำตัวนี้กลับมาใช้งานครับพลาสติกหนาอยู่ครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานกันอีกครั้งครับดีกว่าทิ้งไปนะครับผมโอเคครับติดตามชมนะครับผมจากขวดยาพลาสติกครับผม